มั้งนี่ตี 3แล้วเนาะคือเมื่อคืนยังไม่ได้นอนมาถึงโรงแรม5 ทุ่มกินมาม่า1 กระป๋องแล้วก็นอน2 ชั่วโมงจริงๆนอนไม่หลับด้วยเหอะแต่เนี่ยนี่ไกด์เราน้องเป็นไกด์ตอนนี้เดินขึ้นมาแบบว่าทางไม่ง่ายเลยครึ่งทางยังไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าเวียนหัวมันสูงแล้วแบบว่าเหมือนตาลายอ่ะแบบว่าคือมันมืดเราต้องใช้ไฟฉายส่องทางตลอดเวลาทางเป็นหินภูเขาไฟทางเป็นหินภูเขาไฟแล้วก็แต่คนเดินไว้คนขึ้นกันเยอะเนี่ยแล้วคราวนี้คือแบบว่าเหมือนตาลายอ่ะคือมองไฟด้วยอะไรเงี้ยนึกออกปะนี่เขาพาไกด์จะต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขึ้นไปคนขึ้นเยอะกันวันนี้ตอนนี้เวลาประมาณมันดูดิตอนนี้ตี 4:30เป้าหมายต้องขึ้นอีก1 ชั่วโมงต้องถึงอาราวีจังหวัดนะหาเรื่องเวียนหัวมากเลยมันสูงด้วยมันหายใจไม่ค่อยออกนอนก็น้อยนอนแบบ2 ชั่วโมงอ่ะคือหนาวนะอากาศแม่งหนาวแต่ตอนนี้เหงื่อข้างในแม่งแตกแต่ตัวข้างนอกแม่งหนาวบอกไม่ถูกว่ะไกลมากแล้วเดี๋ยวจะไปต่อเดี๋ยวอีกทีเจอข้างบนจะพยายามสู้ๆตอนนี้แบบเหมือนไม่ค่อยไหวว่ะเพลียหนาวมากตอนนี้ขึ้นมาถึงจุดรอชมวิวจุดสูงสุดของบาตูสูงสุดแล้วมั้งเมื่อกี้ก็คือแบบว่าตอนเดินอ่ะคือเริ่มเดินตอนตี 3วันนี้คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือไม่ได้นอนเพราะว่ามาถึงโรงแรมประมาณแบบ5 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าแล้วก็กว่าจะอาบน้ำกว่าจะหยิบของเตรียมเสื้อผ้าสำหรับจะเดินขึ้นเขาวันนี้ก็นอน5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งแต่ไม่หลับเนาะมันแบบยังไงไม่รู้เพราะว่ามันแบบกลัวว่าตี 2จะตื่นไม่ทันแล้วพอสุดท้ายก็คือแทบจะไม่ได้นอนเลยแล้วก็เมื่อกี้มันเดินมืดแล้วก็มีแสงแบบแสงจากไฟฉายอ่ะคือมันเวียนหัวมากแล้วมันสูงแบบเหมือนแบบจะอ้วกแต่ก็ขึ้นมาจนถึงตอนนี้ฝรั่งอยู่แวดล้อมเต็มเลยคือไกด์ที่มาดูแลเราอ่ะคือแบบว่าดูแลแค่เรา2 คนพอขึ้นมาปุ๊บเขาก็หาผ้าสักการะที่นั่งให้เราเพื่อให้เราเย็นให้เราอุ่นตูดไม่เย็นและนี่เขากำลังไปหาการชงกาแฟมาให้เรากินอยู่อะไรเงี้ยคือแบบถามว่าจ่ายล้านรูปีอ่ะต่อคนเนี่ยคือคุ้มมากแต่ถ้าเกิดทัวร์อื่นอ่ะจ่ายแค่ประมาณ800,000 รูปีอันนี้โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวรอแสงมาก่อนเดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าแม่งวิวข้างบนแม่งสุดยอดแบบอยากร้องไห้เลยกูขึ้นมาได้ไงวะขึ้นมาได้ไงเนี่ยวิวคร่าวหมดช้าๆข้างหน้าเป็นรู้สึกจะเป็นทะเลสาบเขาบอกว่าเนี่ยคือภูเขาที่อยู่ตรงหน้าแต่ว่านี่เรามีเมฆบังอยู่ครึ่งเขานะมันคืออาบังและถัดจากอาบังไปก็คืออากุงที่มันเพิ่งปะทุเมื่อปีที่แล้วอ่ะแต่นี่เราอยู่บาตูแต่งหน้าอีกอ่ะแต่งหน้านะจ๊ะจะบอกว่ามีอารมณ์แต่งหน้านะเมื่อกี้แม่งเฮียเหมือนกูจะตายข้างหลังคนไม่น่าเชื่อเลยมาถึงได้ยังไงเนี่ยเดินขึ้นมาได้ยังไงข้างหน้าเนี้ยเป็นภูเขาไฟอาบังแต่ว่ามีเมฆบังอยู่ก็เลยเห็นได้แค่นี้ถัดไปจากอาบังก็จะเป็นภูเขาไฟอากุงทางที่เราเดินมาเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะเป็นหินภูเขาไฟดำๆตอนนี้เราแวดล้อมด้วยนานาชาติ
ที่รู้ๆไม่มีคนไทยอยู่ตรงนี้ อันนี้ไกด์ของเราเขากำลังพยายามไปต้มไข่ให้เราอยู่ กาแฟที่นี่แพงมาก เพราะว่าแม่งขึ้นมาต้มให้เรากินวันนี้เท่าไหร่นะ30,000หมื่นละ38 บาทหมื่นละ38 บาทก็แก้วละ100อ่ะชิบหาย Yo mi pie está aquí, no te entiendo la สตาร์บัค cámara. เหรอวะแต่ก็วิวแม่งขนาดเนี้ยวิวแม่งขนาดเนี้ยยอมกิน Como เถ se อะ vaya para abajo. เขาบอกว่าจริงๆวันนี้อากาศไม่ค่อยดีมากนะ เพราะว่าแบบว่าเมฆแล้วก็ ก็จะเห็น เอย อด อ เต็ม เออ ๆเราอยู่บนภูเขาไฟ บาตู บาตู จะบอกว่าทางที่เดินขึ้นมาแม่งเป็นหินสีดำๆเป็นลูกๆอะไรเงี้ยแต่คือแบบ ตอนนี้ แล้ว อ แม่ ยู่ ง ที่ความสูงเท่าไหร่1,700 ตอนนี้เหรอความสูงประมาณ 1,700 กว่า เดิน5 กิโลขึ้นมาตั้งแต่ตี3 ครึ่ง มันเป็นคือมันฟังดูเหมือนมันแค่5 กิโลนะแต่ มาถึ คือง มันเป็นทางชัน มา แบบ ถึงตี5 ครึ่ง ชันแบบ เดิน ปี 2 ชั่วน โมง ตลอดเลยอ่ะ แต่ถือว่าเดินเร็วไง แต่ว่าเรา มีไม้เท้า นี่หยิบมาดิหยิบมาโชว์ดิ ไม่ต้อง จะบอกว่าของเราอ่ะดีตรงที่ว่าเรามีไม้เท้านะถ้าไม่มีแม่งขนาดนี้นี่ดูคนที่มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นเยอะขนาดนี้แต่ตอนเดินมองไม่เห็นหน้ากันเลยสักคนดูหน้าพี่บอกดิโซมมากโคตรโซมน่าสงสาร โดนหลอกมา โดนหลอกมา จะบอกว่า นี่นั่งรอพระอาทิตย์ขึ้น แต่มีแสงนะ อันนี้กาแฟที่แพงมาก ราคาเท่าสตาร์บัคแก้วละ100อันนึงเป็นโอวัลติน อันนึงเป็นกาแฟ แก้วละ30,000 แก้วละ30,000 รูปี แต่คือวิวแม่งโอเคอ่ะ ยอมจ่าย แล้วอีกอย่างแม่งหนาวด้วย ได้ร้อนๆแล้วแม่งโอเคมากกาแฟแม่งขมๆอะพี่บอกขมอะ La soleja, eso es Tailandia. Y me va a llevar el puño. เมฆขยับออกจากลากรุงไปหน่อย ไม่ใช่ลากรุง Tenía el อา meche บาง llevarme el puño. ใช่ป่ะกาแฟอาบางเมฆขยับออกไปหน่อยค่ะเริ่มจะใกล้ๆจะเห็นยอดแล้ว Así. No, pero ves que una cicatriz pareix com si fuera una rascada, com si t'hagués perdut un col i t'hagués fet una rascadeta con la que tinc jo de les ungles de Teresa Ahora en me el... parece, sí. No. Sí, จะบอกว่าวิวที่เรานั่งโคตรดี เดี๋ยวจะกลับกล้องไปให้ดูว่าข้างหลังแม่งคนที่มาที่หลังเราแม่งเป็นยังไง แล้วคนที่แม่งมาแบบทัวร์ราคาถูกแบบที่ว่าไกด์เขาค่อยๆหาทำเลให้เป็นยังไงแป๊บนึงนะค่อยๆแผนกลับไป es que era que ahí me tira a mí, sense yo poder defender. Ahí me tira, yo estaba en la pedra y China y ahí me tira No, y pero yo diría, lo que tenía era como si s'haguera rascat i el estrès, o sea, era con l'estrès Yo de... creo que él tiene la piel muy delicada. Sí, però que la yo que ni... que no me Es entrañable. No, pero que มีไอออกมาอยู่ ฮัลโหลหนาวมากหนาวมาก แต่ตรงไหนที่มันอุ่นมันก็อุ่นนะมันมีเป็นเหมือนซาวน่า ข้างล่างคือปล่อง ข้างล่างคือปากปอกอ๋อไอ้สุดมาก อันนี้เป็นควันที่ออกมา เหมือนแบบ เหมือนเรากำลังทำสตรีม เป็นไอน้ำ
สงสัยถ้าเกิดยืนตรงนี้นานๆมันจะแบบว่า ห ผิ น้าว มืดดิ ไม่ดีผิวพรรณผ่องใสดีดี มีเฟิร์น เฟิร์นนะเฟิร์นเนี่ยต้องเอาไปให้สุเมธดู แล้วก็ถ้าหยิบไปก็จะเรียกเฟิร์นจิก ถ้าหยิบไปก็จะเป็นเฟิร์นจิกจิกจากบาหลีนะอุ้ยแต่อันนี้เป็นเฟิร์นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Et ça sort un peu de partout, là. เฟิร์นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Is it more of the mountain still active? Yes.